You are listening to The Library Podcast. ตำราสู่ความสำเร็จและเนื้อหาพิเศษจากเรา The Library Premium Content รับชมทั้ง2ช่องทางได้แล้ววันนี้ทั้ง YouTube Membership และ www.thelibrarylearn.com เพราะการเรียนรู้จะทำให้คุณเป็นอิสระ ในเอพิโซดนี้ครับเราจะมาเรียนรู้กับหนังสือจิตวิทยาตีเนียนกันชื่อหนังสือน่าสนใจใช่ไหมครับเดี๋ยวผมจะเล่าคร่าวๆก่อนว่าเจ้าจิตวิทยาตีเนียนคืออะไรมันจะเกี่ยวข้องกับชีวิตของการทำงานทุกท่านที่ฟังผมอยู่หลายท่านก็เป็นคนทำงานแล้วบางคนอาจจะอยู่ในวัยเรียนเมื่อเราเติบโตไปเราก็จะเข้าสู่ชีวิตของการทำงานอย่างแท้จริงโรงเรียนอาจจะไม่เคยบอกเรามาก่อนว่าการทำงานสิ่งที่ยากที่สุดในการทำงานไม่ใช่งานแต่เป็นเรื่องของคนครับเพราะเรื่องของงานครับหากเรามีความสามารถต่อให้งานมันจะหนักขนาดไหนเดี๋ยวเราก็หาทางออกได้แต่พอเป็นเรื่องของคนเป็นเรื่องของความขัดแย้งทางด้านความสัมพันธ์มันจะยากมากเลยเพราะของแบบนี้ตบมือข้างเดียวไม่ดังใช่ไหมครับและผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังทุกคนคิดเห็นตรงกันกับหนังสือเล่มนี้หนังสือเล่มนี้ครับเป็นหนังสือของคุณอิโนอุเอะโทโมสุเกะนะครับมาจากดินแดนอาทิตย์อุทัยอีกเช่นเคยบางครั้งในชีวิตการทำงานคุณย่อมเจอความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้เหมาะสมเป็นความสัมพันธ์ที่อาจจะไม่ได้ดีกับชีวิตของคุณสักเท่าไหร่นักซึ่งทุกคนจะต้องเจอเรื่องราวแบบนี้คนหนึ่งคนเปรียบเหมือนดินแดนใหม่แต่ละคนมีความแตกต่างกันไปหรือบางครั้งเราก็เป็นคนที่ทำบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ดีกับคนอื่นฉะนั้นหนังสือเล่มนี้เขาจึงได้บอกไว้ว่าเป็นจิตวิทยาที่ใช้จัดการคนชอบสร้างปัญหาให้กับคุณทั้งทางกายและทางใจแบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นคุณสามารถเอาบทเรียนนี้ใช้ได้หมดกับเพื่อนร่วมงานหัวหน้าลูกน้องและลูกค้าทั้งหมดคือภาพรวมหนังสือเล่มนี้ที่ผมเอามาอธิบายให้คุณผู้ฟังเรามาเริ่มตรงนี้กันครับผมจะให้คุณผู้ฟังลองทบทวนกับตัวเองมีใครเป็นพนักงานประจำบ้างครับในเช้าวันจันทร์มีใครที่รู้สึกว่าเวลาตื่นมาแล้วรู้ว่าต้องไปทำงานมันเหนื่อยใจมากเลยมีใครตกอยู่ในภวังค์แบบนั้นไหมครับผมเข้าใจความรู้สึกนั้นดีมันเป็นความรู้สึกที่วันแรกที่เราได้เริ่มเข้าไปทำงานเราจะรู้สึกอยากตื่นไปทำงานมากเลยแต่พอทำงานไปเรื่อยๆเริ่มเจอปัญหาบางอย่างเราจะรู้สึกว่าการตื่นเช้ามาทำงานมันเป็นการบั่นทอนจิตวิญญาณของตัวเองโดยไม่รู้ตัวหากใครก็ตามที่ทำให้เช้าวันจันทร์ของคุณน่าเบื่อและไม่อยากตื่นมาทำงานคุณจะต้องฟังหนังสือเล่มนี้หรืออ่านหนังสือเล่มนี้ครับหัวหน้าที่เข้ากันไม่ได้ลูกน้องเจ้าปัญหาเพื่อนร่วมงานขาเมาส์หรือลูกค้าจอมเรียบร้องก่อนหน้านี้ที่ผมบอกไปว่าเรื่องปัญหาของงานมันจะเกี่ยวข้องกับคนผมจะเอางานวิจัยมาให้คุณผู้ฟังผลสำรวจจากแกลลับโพลครับและอีกหลายสำนักระบุว่าสาเหตุอันดับหนึ่งย้ำนะครับอันดับหนึ่งที่ทำให้พนักงานตัดสินใจลาออกก็คือปัญหาเรื่องของคนไม่ใช่เรื่องความหนักหน่วงของงานเหมือนที่เราเข้าใจกันมันจะเกี่ยวข้องกับคนและวัฒนธรรมองค์กรครับทีนี้คำถามหนึ่งที่มันน่าสนใจแล้วทำไมความสัมพันธ์จะต้องเป็นสิ่งที่ทำให้เราเครียดกับการทำงานด้วยมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้หรือเปล่าคุณผู้ฟังเคยสงสัยตรงนี้ไหมครับผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ครับเขาได้อธิบายไว้เดี๋ยวผมจะอ่านให้ฟังคนที่ทำให้คุณรู้สึกรำคาญในการทำงานอาจจะเป็นหัวหน้าเพื่อนร่วมงานหรือลูกค้าสาเหตุจริงๆที่ทำให้ความสัมพันธ์เหล่านั้นทำให้คุณรู้สึกไม่ดีเป็นเพราะว่ามนุษย์มักจะรู้สึกเครียดกับสิ่งที่ตัวเองควบคุมไม่ได้หรือพูดได้อีกอย่างคือคนอื่นครับคนอื่นความคิดคนอื่นการกระทำของคนอื่นเป็นสิ่งที่อยู่ภายนอกเราควบคุมไม่ได้เลยเพราะการเปลี่ยนแปลงคนอื่นเป็นเรื่องยากมากๆครับสำหรับความสัมพันธ์ที่อึดอัดบางครั้งการหลีกเลี่ยงอาจจะเป็นทางออกที่ชาญฉลาดกว่าและไม่ว่าอย่างไรก็ตามครับการเผชิญหน้าตรงๆบางครั้งก็เป็นเรื่องกล้าหาญแต่บางครั้งก็เป็นเรื่องที่ทำให้คุณหมดพลังได้อย่างง่ายดายฉะนั้นแล้วในเรื่องความสัมพันธ์คุณจะต้องเปลี่ยนแปลงท่าทีและระยะห่างตามอีกฝ่ายพูดได้อย่างคือต้องรู้ศาสตร์และศิลป์ในการปฏิสัมพันธ์กับคนครับเพียงแค่รู้วิธีเปลี่ยนมุมมองเรื่องความสัมพันธ์คุณจะไม่เจ็บปวดอีกเลยฉะนั้นเราจะมาเริ่มส่วนที่1กันส่วนที่1จะเป็นการอธิบายว่ากลุ่มคนที่ทำให้คุณรู้สึกว่าพวกเขาน่ารำคาญหนังสือเล่มนี้ใช้แทนที่คำว่าคนน่ารำคาญนะครับจะมีอยู่5ประเภทฉะนั้นผมจะมาเริ่มที่บทเรียนนี้คนน่ารำคาญ5แบบในที่ทำงานคนที่ทำให้คุณรู้สึกไม่สบายใจจะไม่พ้นอยู่5แบบนี้ประเภทที่1คนชอบนินทาชอบพูดจาลับหลังหรือบางคนชอบเอาปัญหามานินทากับคุณซึ่งบางครั้งคุณก็ไม่ได้อยากฟัง
แต่คุณก็จำเป็นต้องฟังคนกลุ่มที่หนึ่งนี้จะเป็นมนุษย์ที่ดูดพลังของคุณไปในแต่ละวันโดยไม่รู้ตัวคุณนายแพทย์ท่านนี้ครับอิโนอุเอะเขาได้บอกไว้ว่าไม่ว่าใครต่างก็เคยพูดเรื่องคนอื่นมันเป็นธรรมชาติของมนุษย์ส่วนหนึ่งและบางครั้งมนุษย์ก็ต้องมีการตัดสินกันบ้างเพราะเรามีความคิดมีอคติใช่ไหมครับแม้คุณจะไม่ใช่คนที่ถูกนินทาแต่การเจอหน้าคนแบบนี้ทุกวันก็เหมือนโดนสูบพลังแต่บางครั้งเรายังถูกปฏิบัติเหมือนเป็นผู้สมรู้ร่วมคิดทั้งที่เราไม่ได้โต้ตอบอะไรไปสักคำเดียวนี่คือกลุ่มคนประเภทที่หนึ่งคุณผู้ฟังเป็นคนแบบนั้นหรือเปล่าหรือคนรอบตัวมีคนแบบนั้นหรือเปล่าเป็นคนขี้นินทาชอบพูดจาลับหลังประเภทที่สองคนชอบอวดเบ่งโอ้อวดมีอีโก้สูงนั่นเองคนแบบนี้มักจะพูดโอ้อวดตัวเองความสามารถความเก่งวุฒิการศึกษาในทางกลับกันก็จะชอบพูดกดคนอื่นให้ต่ำลงด้วยคนประเภทนี้คือคนชอบอวดเบ่งคนแบบนี้จะไม่ค่อยฟังคนอื่นชอบขัดคนอื่นเวลาที่คนคนนั้นกำลังพูดอยู่การต้องเจอหน้าคนที่ทำพฤติกรรมแบบนี้จนติดเป็นนิสัยทำให้คุณรู้สึกอึดอัดอย่างแน่นอน คือผมว่าประเภทที่2มีโอกาสเจอค่อนข้างบ่อยโดยเฉพาะเวลาที่เราสนิทกับใครมากขึ้นบางครั้งเขาจะเริ่มไม่ฟังเราเวลาเราพูดอะไรเขาก็จะเริ่มขัดเราเขาจะเริ่มโอ้อวดความสามารถของตัวเองนี่คือกลุ่มคนประเภทที่2กลุ่มคนประเภทที่3คนชอบล่วงละเมิดครับคำว่าล่วงละเมิดในที่นี้คือล่วงละเมิดทั้งทางกายและทางใจนะครับยุคนี้จะให้ความสำคัญเรื่องการล่วงละเมิดสิทธิและเสรีภาพมากขึ้นแต่ก็ยังมีหลายคนที่ทำพฤติกรรมแบบนั้นจนติดเป็นนิสัย มันจะเปรียบเสมือนการล้ำเส้น การทำในสิ่งที่เราไม่พอใจ คนเหล่านี้จะไม่รู้ว่าตัวเองกำลังทำร้ายจิตใจผู้อื่นหรือกำลังทำให้ผู้อื่นไม่สบายใจ คนกลุ่มนี้จึงน่ารำคาญ และที่สำคัญคือบางครั้งเขาก็ไม่รู้ตัวด้วย ถ้าเราไม่บอกว่าสิ่งที่เขาทำให้เราไม่พอใจ เขาก็จะทำอยู่อย่างนั้น คนประเภทนี้จะท้าทายระดับหนึ่ง คนประเภทที่ 4 คนชอบบงการจู้จี้จุกจิกทุกอย่างจะต้องสมบูรณ์แบบ คนประเภทนี้มักถูกมองว่าอาจจะไม่ใช่ปัญหาร้ายแรงอาจจะเป็นเพราะคำว่าบงการมันดูไม่รุนแรงแต่การบงการเป็นการกระทำที่ใกล้เคียงกับการล่วงละเมิดเพราะเป็นการใช้อำนาจล่วงละเมิดบางทีอาจจะเป็นระหว่างหัวหน้ากับลูกน้องนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ฟังหลายคนน่าจะเคยตกอยู่ในสถานการณ์ที่ได้รับบางงานมาพอทำงานไปสักพักก็จะมีคนที่อาจจะมีอำนาจมากกว่ามาบงการทุกกระบวนการเลยมาชี้นิ้วทุกอย่างจะต้องเพอร์เฟกต์คุณทำส่งไปคุณเอามาแก้อีกคุณส่งไปอีกรอบคุณก็ต้องเอามาแก้อีกซึ่งแน่นอนครับมันจะบั่นทอนความรู้สึกไม่ใช่น้อยเลยต่อไปคนประเภทสุดท้ายคนประเภทที่5คนชอบปัดความรับผิดชอบครับข้อนี้ตรงตัวเวลาเจอปัญหาตรงนี้จะสะท้อนออกมาเลยว่าคนคนนั้นเป็นคนที่รับผิดชอบผลงานของตัวเองหรือไม่หรือปัดความรับผิดชอบไปให้ผู้อื่นผู้เขียนท่านนี้เขาบอกว่าคนประเภทนี้จะเป็นรูปแบบที่พบได้เห็นบ่อยไม่ว่าจะเป็นคนที่ใช้อำนาจเหนือกว่าหรือเพื่อนร่วมงานดังนั้นคุณต้องปกป้องตัวเองบ้างเพื่อที่จะไม่ให้เขาปัดความรับผิดชอบมาให้อย่าให้คนอื่นคิดว่าคุณทนได้กับทุกเรื่องนี่คือทั้ง5รูปแบบที่ผู้เขียนหนังสือเล่มนี้ได้ถ่ายทอดลงไปนะครับ5รูปแบบนี้จะเป็นกลุ่มคนที่ทำให้คุณรู้สึกหมดพลังกายและหมดพลังใจในการทำงานคำถามก็คือแล้วถ้าเรามีกลุ่มคน5ประเภทนี้อยู่ในชีวิตเราต้องทำอย่างไรหนังสือเล่มนี้แนะนำอันดับแรกครับหลีกเลี่ยงครับบางครั้งความสัมพันธ์ที่ใช้คำว่าน่ารำคาญคุณอาจจะหลบเลี่ยงไม่ได้คุณอาจจะไปเลิกคบเขาไม่ได้เพราะคุณจะต้องมีปฏิสัมพันธ์หรือร่วมมือกันสร้างผลงานได้สำเร็จดังนั้นการเว้นระยะห่างหรือการหลีกเลี่ยงจะเป็นวิธีที่สามารถบริหารได้ครับผู้เขียนครับเขาบอกว่าเราอาจจะคิดว่าเราอยากไปเปลี่ยนแปลงคนว่าคนนี้ไม่ดีเราก็อยากจะไปแก้ไขเขาเป็นไปได้ยากมากโดยเฉพาะถ้าคุณไม่ได้มีอำนาจความสัมพันธ์สำหรับคนแบบนี้วิธีที่ดีที่สุดก็คือหลีกเลี่ยงเพื่อป้องกันความสุขและความสบายใจของคุณเองเราเปลี่ยนแปลงคนทั้งโลกไม่ได้มีแต่เราเนี่ยแหละครับต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองการเปลี่ยนแปลงตัวเองเป็นเรื่องสำคัญและสิ่งอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือคุณต้องเข้าใจว่าอีกฝ่ายเป็นคนแบบไหนทีนี้ผมได้อธิบายส่วนของ5ประเภทกลุ่มคน5ประเภทส่วนที่2ก็คือถ้าเราเจอแล้วเราจะมีวิธีรับมือกับคนแต่ละประเภทอย่างไรผมจะเริ่มมาทีละข้อนะครับข้อที่1เมื่อคุณเจอคนขี้นินทาหรือคนชอบพูดลับหลังลักษณะของคนเหล่านี้คือใส่ใจความเที่ยงตรงมากกว่าคนอื่นเป็นเท่าตัวคิดว่าสิ่งที่ตัวเองคิดเป็นสิ่งที่ถูกต้องที่สุดซึ่งพอผมพูดถึงตรงนี้ผมอยากให้เรามาทบทวนตัวเองด้วยเพราะบางครั้งตัวเราก็เป็นคนน่ารำคาญผมเองก็เคยเป็นครับฉะนั้นเรามาเริ่มกันว่าถ้าเราเจอคนประเภทนี้คุณห้ามคล้อยตามโดยขาดการไต่ตรองเด็ดขาดอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่เขาพูด100%นั่นเองเพราะถ้าคุณเชื่อ
เขาก็จะพูดไม่หยุดกับกลุ่มคนประเภทที่สองคนชอบอวดเบ่งคนชอบอวดเบ่งเป็นกลุ่มคนที่แสดงออกต่อคนรอบข้างโดยไม่สามารถยับยั้งการเรียกร้องความสนใจได้พูดง่ายๆก็คือเราเป็นคนที่ยอดเยี่ยมสุดๆเลยนะเราเป็นคนพิเศษทุกคนจะต้องฟังเราจะต้องพูดเยอะที่สุดวิธีจัดการกับคนประเภทนี้ก็คือคนเหล่านี้เป็นคนหลงตัวเองเป็นทุนเดิมฉะนั้นรับฟังแล้วก็หลีกเลี่ยงออกมาเท่านั้นก็พอครับถ้าคุณไปโต้เถียงกับเขาวันนั้นก็ไม่จบหรอกครับคนกลุ่มที่3คนชอบล่วงละเมิดคนที่ชอบทำในสิ่งที่อีกฝ่ายไม่ชอบข้อนี้จะมีความท้าทายระดับหนึ่งบางครั้งมีใครบางคนมาทำสิ่งที่มันล้ำอาณาเขตของคุณต้องพูดครับคุณต้องพูดว่าคุณไม่พอใจอะไรคุณต้องพูดว่าสิ่งที่เขาทำเป็นสิ่งที่มันไม่ถูกต้องอย่างน้อยขอให้คุณกล้าหาญที่จะพูดออกไปเพราะถ้าคุณไม่พูดในตอนแรกๆคุณอาจจะรู้สึกว่าโอเคยังทนได้แต่เมื่อเวลาผ่านไปเรื่อยๆครับเขาทำบ่อยขึ้นคุณเริ่มไม่ไหวแล้วถ้าคุณไปพูดตอนนั้นมันจะกลายเป็นรอยร้าวในความสัมพันธ์ทันทีเพราะอีกฝ่ายก็จะรู้สึกว่าก็ทำแบบนี้มาตั้งนานแล้วทำไมไม่บอกตั้งแต่แรกตรงนี้แหละครับมันจะกลายเป็นปัญหาฉะนั้นหากมีใครมาล้ำเส้นอาณาเขตของคุณพูดครับบอกเขาตรงๆกลุ่มคนประเภทที่4คนชอบบงการเป็นคนที่อาจจะเรียกได้ว่าเป็น perfectionist ทุกอย่างจะต้อง perfect เขาจะจู้จี้ทุกกระบวนการคนแบบนี้มักขาดความเห็นอกเห็นใจและความสามารถในการคาดเดาสมมุติว่าผมเป็นหัวหน้าที่ชอบบงการจะดูแลทุกกระบวนการเลยสาเหตุเป็นเพราะตัวผมไม่มีความเป็นมนุษย์มากพอผมอาจจะมีความรู้สึกนึกคิดว่าคนที่มาทำงานให้ผมเป็นคนรับเงินเดือนเขาเลยดูเหมือนเป็นเครื่องจักรผมก็เลยไปบงการเขานั่นแหละครับคือการที่ผมไม่มีมนุษยธรรมผมก็เลยไปบงการฉะนั้นเรื่องนี้คุณจะต้องพูดคุยกับหัวหน้าตรงๆเอาเหตุผลมาพูดหากหัวหน้าคนที่ชอบบงการมักจะเป็นหัวหน้าใช่ไหมครับหากหัวหน้ามาบงการคุณแล้วคุณรู้สึกว่าโอ้โหงานที่คุณได้รับมาเนี่ยมันเยอะมากเลยคุณจะไปบอกว่าคุณยุ่งหรือคุณงานเยอะไม่ได้ครับวิธีแก้ที่ดีที่สุดก็คือคุณต้องตอบให้ได้ว่าที่งานเยอะอยู่ตอนนี้เป็นเพราะอะไรคุณมีหลักฐานหรือเปล่าสมมติถ้าผมเป็นลูกน้องแล้วหัวหน้าให้งานมาเยอะมากเขาบงการทุกกระบวนการเลยผมอาจจะบอกเลยว่าหัวหน้าครับตอนนี้งานที่หัวหน้ามอบหมายมามันเยอะมากในตอนนี้มีโปรเจกต์นี้ที่จะต้องใช้เวลากี่ชั่วโมงและจะต้องกำหนดส่งในวันนี้ฉะนั้นถ้าหัวหน้าเอางานนี้มาให้ในเวลานี้ผมอาจจะไม่สามารถทำทันเดดไลน์นะครับผมมีหลักฐานเห็นไหมครับผมมีตัวเลขผมมีหลักฐานมาให้เขาเลยถ้าเขายังจะยัดงานมาให้ผมต่ออันนี้อาจจะต้องคุยกันหนักกว่าเดิมนะครับแต่ส่วนใหญ่ถ้าหัวหน้าเขาเห็นแล้วว่าลูกน้องมีเหตุผลมีหลักฐานมาให้เขาก็จะไม่ยุ่งแล้วครับทีนี้กลุ่มที่5คนชอบปัดความรับผิดชอบเวลาเจอปัญหาอะไรเขาก็จะโยนความรับผิดชอบไปให้ผู้อื่นคนประเภทนี้เป็นกลุ่มคนที่ถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเพราะถ้าคุณร่วมงานด้วยหากเกิดความสำเร็จเขาก็จะเทคเครดิตแต่ถ้าเกิดความล้มเหลวคุณจะต้องเทคความเสี่ยงและความล้มเหลวนั้นซึ่งคนที่เป็นผู้รับผิดชอบงานแล้วปัดความรับผิดชอบไปให้คนอื่นมักจะเป็นคนที่ขาดความเป็นผู้นำถ้าคุณเปรียบเสมือนนกแล้วไปเกาะกิ่งไม้ที่ไม่แข็งแรงคุณก็จะร่วงลงมาได้อย่างง่ายดายดังนั้นถ้าหลีกเลี่ยงได้ก็ขอให้เลือกทางนี้ครับแต่ถ้าหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็ขอให้ทำใจว่าสิ่งที่คุณทำความสำเร็จที่ได้มาอาจจะไม่ได้เข้าตัวคุณสักเท่าไหร่นักเอาละครับผมได้พูดถึงกลุ่มคนทั้ง5ประเภทแล้วก็วิธีรับมือทีนี้ผมชอบส่วนหนึ่งที่นายแพทย์ท่านนี้เขาได้บอกก็คือเวลาเราจะตัดสินใช้คำว่าตัดสินเลยแล้วกันว่าเวลาเราจะทำงานคนนี้รู้สึกว่าทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจวิธีแรกเริ่มที่คุณจะสังเกตได้เราจะเรียกสิ่งนั้นว่า gut feeling สัญชาตญาณหรือ first impression ครับนายแพทย์เขาบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะช่วยให้เราไม่กลายเป็นผู้ถูกกระทำคือความรู้สึกตอนที่เจอหน้ากันครั้งแรกถ้าใครก็ตามเวลาเห็นหน้าคุณแล้วก็รู้สึกว่าคนนี้มันจะต้องเป็นคนยอมคนแน่เลยถ้างั้นยัดงานให้ดีกว่าคนนี้น่าจะเป็นเหยื่อได้นั่นแหละครับมันจะกลายเป็นระเบิดเวลาในชีวิตของคุณทันทีทันใดสิ่งสำคัญคือคุณจะต้องเชื่อในสัญชาตญาณของตัวเองหากสัญชาตญาณของคุณบอกแล้วว่าโอ้โหคนนี้น่าจะต้องเป็นคนน่ารำคาญแน่เลยพยายามหลีกเลี่ยงครับอย่าได้ปฏิสัมพันธ์บ่อยเพราะถ้าคุณไปสนิทกับเขาขึ้นมาเขาอาจจะใช้คุณได้เลยโดยเฉพาะถ้าเขามีอำนาจเหนือกว่าคุณดังนั้นแล้วถ้ารู้สึกถึงบรรยากาศที่ไม่ดีอย่าพยายามผูกมิตรกับเขามากเกินไปตั้งแต่แรกจะดีกว่าทีนี้ผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่ส่วนต่อไปผมว่าส่วนนี้เป็นส่วนที่น่าสนใจผมจะมีคำถามหนึ่งถ้าเรารู้แล้วว่าคนที่น่ารำคาญในที่ทำงานเป็นแบบไหนแล้วเราจะป้องกันตัวเองอย่างไรล่ะไม่ให้เป็นคนแบบนั้นไปด้วยเพราะวิธีที่จัดการคนน่ารำคาญที่ดีที่สุดก็คือเราอย่าเป็นคนนั้นเสียเองครับเราจะมาเริ่มตรงนี้คนมีคุณธรรม
คนมีคุณธรรมคือคนมีระดับคนมีระดับในที่นี้คือคนที่นึกภาพออกว่าคนอื่นจะรู้สึกอย่างไรจากคำพูดและการกระทำของตัวเองรวมทั้งเป็นคนที่ทำสิ่งต่างๆโดยคำนึงถึงความรู้สึกของอีกฝ่ายถ้าคุณมีสิ่งนี้คุณจะไม่เป็นคนน่ารำคาญคุณจะเป็นคนที่มีคุณธรรมหรือเป็นคนที่มีระดับนั่นเองผมชอบส่วนนี้เพราะว่ามันคือ empathy ครับถ้าเรารู้ว่าสิ่งที่เราทำมันจะทำให้อีกฝ่ายรู้สึกอย่างไรเราอาจจะคิดไตร่ตรองก่อนทำอย่างรอบคอบ ยกตัวอย่างเช่น คนที่หยิบข้าวของผู้อื่นไปโดยไม่ได้รับอนุญาต หรือคนที่ปฏิบัติกับคนรอบตัวอย่างหยาบคาย คนเหล่านี้หากไม่รู้สึกผิดอะไรเลย เขาคือคนไม่มีคุณธรรม แต่ถ้าสมมติว่าคุณผู้ฟังไปหยิบของใครโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแล้วคุณรู้สึกผิด นั่นแหละครับคุณคือคนมีคุณธรรม ไม่มีใครเห็น ไม่มีใครมาชี้ด่าคุณ แต่คุณก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่ถูกต้อง มันเป็นเรื่องของจิตสำนึก เป็นกฎเกณฑ์ในการมีชีวิตร่วมกันในสังคม คนที่ไตร่ตรองได้ว่าบางทีเราอาจจะรับเรื่องนี้ได้ แต่คนอื่นอาจจะรู้สึกไม่สบายใจ นี่แหละครับ ถ้าคุณมีสัญชาตญาณแบบนี้ คุณคือคนมีคุณธรรมและเป็นคนมีระดับ ต่อไปผมจะพาคุณผู้ฟังมาที่ส่วนที่2เคล็ดลับป้องตัวจากหัวหน้าที่เข้ากับคุณไม่ได้ ผมเชื่อว่าส่วนใหญ่ที่ฟังผมอยู่จะเป็นพนักงานใช่ไหมครับ จะมีคนที่บังคับบัญชาอยู่ ฉะนั้นผมจะมาเริ่มตรงนี้ เดี๋ยวส่วนต่อไปจะเป็นส่วนของหัวหน้าด้วยนะครับ ส่วนนี้เป็นส่วนของพนักงานก่อน เวลาเจอหัวหน้าที่เข้ากันไม่ได้ เราต้องรู้และเราต้องทำอะไรบ้าง บางครั้งเราเลือกนายไม่ได้ครับ นี่คือความจริงผมเองก็เคยเป็นพนักงานที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชา ถ้าเจอเจ้านายที่ดีก็เป็นโชคลาภอันประเสริฐ แต่ถ้าเจอเจ้านายที่ไม่ดี ก็ทำอะไรไม่ได้ครับ ก็ต้องยอมรับ ฉะนั้นวิธีแรกผมจะพูดถึง3เคล็ดลับป้องกันตัวจากหัวหน้า วิธีที่ 1 ตอบโต้ให้น้อยที่สุดครับ ระหว่างการสนทนาจงตอบโต้ให้น้อยที่สุดเท่าที่จะทำได้ นี่คือสิ่งที่ผู้เขียนเขาได้ถ่ายทอดลงไป การไม่ตอบโต้กับหัวหน้ามันอาจจะไม่ได้หมายว่าคุณจะไม่พูดกับเขาเลย แต่การไม่ตอบโต้หมายถึงการไม่ทำตามสิ่งที่อีกฝ่ายร้องขออย่างว่าง่าย อย่าใจอ่อนมากเกินไปนั่นเองถ้าพูดง่ายๆนะครับ ถ้าคุณเคยตอบรับหัวหน้าด้วยความใจอ่อนมาตลอด เขาก็จะรู้สึกว่าเอ้ยคนนี้มันยอมคนสามารถใช้งานง่ายๆ ทีนี้คุณอยู่ดีๆ คุณเปลี่ยนมาเป็นคนเฉยชา พูดตอบห้วนๆสั้นๆ คนรอบข้างก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะคุณเปลี่ยนไปคุณไม่สบายหรือเปล่า การกระทำแบบนี้มันอาจจะมีความเสี่ยงระดับหนึ่งต้องค่อยๆทำครับ แต่หัวหน้าก็จะเริ่มรับรู้ว่าคุณเริ่มเปลี่ยนไปโต้ตอบน้อยลงแล้วก็ไม่รู้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่ มันจะต้องใช้ความกล้าหาญระดับหนึ่ง แต่สิ่งที่อยากให้ตระหนักไว้คือ การตอบรับแบบนี้ควรทำแค่เฉพาะกับหัวหน้าที่ชอบเอาเปรียบครับ ต่อไปขั้นตอนที่ 2 สร้างภาพลักษณ์ให้มีจิตใจที่เข้มแข็ง การที่เรามีท่าทีตอบรับ ผมจะยกตัวอย่างง่ายๆ เวลาหัวหน้าเข้ามาสั่งงานคุณหรือมาดุคุณ ถ้าคุณแสดงอาการแบบนี้ คุณจะมีโอกาสสูงมากที่หัวหน้าจะมองว่าคุณเป็นคนอ่อนแอ แล้วถ้าคุณเป็นคนอ่อนแอคุณก็จะโดนรังแกอยู่อย่างนั้น มันจะมีลักษณะแบบนี้ครับ 1. ตื่นกลัวง่าย 2. โลกลนลาน 3. ยอมรองรับอารมณ์ของอีกฝ่ายโดยที่ไม่ได้พูดอะไรออกมา 4. ไม่แสดงความคิดเห็นอะไรเลย เวลาใครพูดอะไรก็แล้วก็ทำตามโดยที่ไม่ได้ตั้งคำถาม 5. ถ่อมตัวมากเกินไปการถ่อมตัวมากเกินไปก็มีส่วนครับ แต่ผมจะอธิบายตรงนี้ก่อน การถ่อมตัวในที่นี้อาจจะอยู่ในขั้นของการหดตัวเลยก็ได้ เป็นการที่ไม่เชื่อมั่นในตัวเอง แสดงท่าทีห่อตัว ไม่แสดงความองอาจออกมาเลยสักนิดเดียว คุณก็จะโดนรังแกได้อย่างง่ายดาย จะมีวิธีจัดการอยู่แบบนี้ครับ 1. ค่อยๆพูดด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ ค่อยๆพูดช้าๆด้วยน้ำเสียงทุ้มต่ำ มันจะให้คุณมีภาพลักษณ์ที่ดูสุขุมครับ คนที่สุขุมจะเป็นคนที่ดูเข้มแข็งเสมอ 2. ไม่พูดคุยตามน้ำ ในการสนทนาทั่วไปบางครั้งเรามักจะตอบสนองทันทีทันใดภายในเสี้ยววินาที คิดแล้วค่อยพูดก็ได้ครับ อย่างน้อยเว้นช่วงเวลาตอบสัก 2-3 วินาทีแล้วค่อยตอบ จะทำให้คุณเป็นคนที่รู้สึกว่าเอ้ยคนนี้เนี่ยก่อนจะตอบอะไรคิดตลอดเลย เราจะพูดอะไรสุ่ม4สุ่ม5ไม่ได้แล้ว คุณจะเป็นคนที่ดูสุขุม 3. ปรับบุคลิกให้ดูดีครับ บุคลิกแน่นอนเป็นเรื่องที่สำคัญมาก มนุษย์จะตัดสินผ่านรูปลักษณ์ภายนอกอยู่ตลอดเวลา ดังนั้นยืนให้ตัวตรงอกผายไหล่พึงครับ ตามแบบฉบับของคุณจอร์แดนปีเตอร์สัน 4. จ้องตาอีกฝ่ายเวลาพูดครับ พูดโดยมองตาอีกฝ่าย การมองตาอีกฝ่ายขณะที่พูดจะเป็นการแสดงถึงความมั่นใจและความจริงจังในสิ่งที่คุณสื่อออกไป แต่ในขณะเดียวกัน คุณก็ไม่ต้องจ้องตาจนหน้าขนลุกนะครับ อาจจะมองไปทางอื่นก็ได้ จ้อง10 วิแล้วจ้องไปทางอื่นบ้าง ทีนี้ขั้นตอนที่ 3 เคล็ดลับการป้องกันตัวจากหัวหน้า อย่าเป็นคนที่โดนทำอะไรก็ปิดปากเงียบ ตรงตัวครับ
ก่อนอื่นลองพยายามพูดอะไรบ้างระหว่างการประชุมหากคุณเห็นว่ามันมีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่ถูกต้องเขาบอกว่าสิ่งสำคัญก็คือการพยายามไม่ทำให้ตัวเองมีภาพลักษณ์ว่าถึงจะโดนทำอะไรก็ปิดปากเงียบนี่แหละครับคือจุดที่สำคัญทีนี้อีกส่วนหนึ่งสำหรับทีมงานหรือพนักงานนะครับหัวข้อนี้สัญญาณเตือนที่บอกว่าอาจจะถึงเวลาเปลี่ยนงานแล้วถ้าคุณลองพยายามมาทุกทางแล้วแต่มันไม่ได้ผลจริงๆลองดูว่ามีสัญญาณแบบนี้หรือเปล่าถ้าคุณมีอาการผิดปกติดังต่อไปนี้ให้พิจารณาเรื่องการเปลี่ยนงานดู 1. มีปัญหาการนอนหลับ 2. สภาพร่างกายที่ไม่ปกติแค่2อย่างนี้ก็เป็นสัญญาณที่ชัดเจนแล้วครับในความสัมพันธ์แบบลำดับขั้นในที่ทำงานคนที่เป็นผู้ใต้บังคับบัญชาหรือลูกน้องมักจะมีความทุกข์มากกว่าเป้าหมายชีวิตของแต่ละคนคือการได้อยู่ต่อไปหรือมีชีวิตอย่างมีความสุขและมีสุขภาพที่ดีฉะนั้นหากคุณมีปัญหาในการนอนหลับหรือสภาพร่างกายที่ไม่ปกติเพราะความเครียดจากการทำงานมันอาจจะเป็นสัญญาณเตือนที่บอกว่าถึงเวลาเปลี่ยนงานแล้วครับทีนี้ผมได้พูดถึงส่วนของพนักงานไปแล้วนะครับต่อไปครับสำหรับหัวหน้าคนผู้บริหารหรือเจ้าของบริษัทวิธีรับมือกับลูกน้องที่มีปัญหาส่วนใหญ่นะครับปัญหาที่หนักใจหัวหน้ามากๆเลยคือเข้ากับลูกน้องไม่ได้ลูกน้องไม่เคารพลูกน้องไม่ทำตามสิ่งที่ตัวเองสั่งและผมกล้าบอกเลยว่าสำหรับหนังสือเล่มนี้การแก้ปัญหาในแบบฉบับของหัวหน้ายากกว่าพนักงานครับเรามาเริ่มส่วนที่1ก่อนหากคุณมีลูกน้องที่อยู่ภายใต้การบังคับบัญชาแต่เขาอาจจะเป็นคนน่ารำคาญหรือบางทีเราก็อาจจะเป็นคนนั้นส่วนแรกเลยคือการเอาใจใส่พวกเขาในฐานะเพื่อนร่วมโลกคือจุดเริ่มต้นของความไว้วางใจครับอย่างที่ผมบอกครับสำหรับการเป็นหัวหน้าบทเรียนนี้ยากสุดสิ่งแรกที่คุณจะต้องตรวจสอบคือคนที่มาทำงานให้คุณลูกน้องของคุณรู้หรือเปล่าว่าเขามีเป้าหมายชีวิตอะไรถ้าคุณไม่รู้ก็เท่ากับว่าคุณกำลังใช้งานเขาเหมือนว่าเขาเป็นเครื่องจักรฉะนั้นสำหรับหัวหน้าคนหรือผู้นำคนคุณต้องรู้ว่าลูกน้องของคุณมีความฝันหรือมีเป้าหมายอะไรในชีวิตตรงตัวครับจุดเริ่มต้นก็คือคุณมีเป้าหมายชีวิตหัวหน้าทุกคนมีเป้าหมายอยากจะให้บริษัทเติบโตสร้างอิทธิพลให้กับประเทศชาติแต่ลูกน้องคุณก็มีเป้าหมายเขาอาจอยากจะมีชีวิตที่มั่นคงอยากจะหางานเก็บเงินไปเปิดธุรกิจของตัวเองเราทุกคนมีเป้าหมายแตกต่างกันครับและเราไม่มีทางไปกำหนดเป้าหมายให้ชีวิตใครได้เลยซึ่งผมจะนำแบบฉบับทฤษฎีลำดับขั้นความต้องการของมาสโลว์มาให้คุณผู้ฟังเขาบอกไว้แบบนี้ครับมนุษย์จะมีความต้องการหลักๆอยู่5อย่างเป็นความต้องการขั้นพื้นฐานเลย 1. ความต้องการทางกายภาพการมีสุขภาพที่ดีการเดินเหินไปไหนมาไหนได้ตามใจอยาก 2. ความต้องการด้านความมั่นคงปลอดภัยความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน 3. ความต้องการความรักและการเป็นเจ้าของ 4. ความต้องการการเคารพนับถือการมีบารมีการที่คนอื่นเชิดชูชื่นชมและ 5. ความต้องการบรรลุเป้าหมายสูงสุดของชีวิตคุณผู้ฟังจะเห็นว่าความต้องการของลูกน้องเยอะมากแค่5ประเภทนี้ทั้ง5ประเภทนี้เดี๋ยวจะมีซับเซตไปอีกนะครับดังนั้นหัวหน้ามีหน้าที่ทำความเข้าใจว่าลูกน้องต้องการอะไรส่วนลูกน้องก็มีหน้าที่สื่อสารความคิดของตัวเองนี่คือหน้าที่ที่ต้องปรบมือทั้งคู่ครับเพราะปรบมือข้างเดียวไม่ดังดังนั้นสำหรับหัวหน้านะครับสิ่งสำคัญคือการปฏิบัติกับลูกน้องด้วยความใส่ใจก่อนที่จะแปะป้ายว่าเขาเป็นลูกน้องน่ารำคาญคุณต้องพูดคุยกับเขาดีๆก่อนใส่ใจเขาก่อนเหตุผลเพราะคุณมีอำนาจเหนือกว่าเขาคุณมีอำนาจในการบังคับบัญชาซึ่งอำนาจนั้นอาจจะไม่ได้ถึงการบงการอย่างเดียวหมายถึงการรับใช้ก็ว่าได้ครับแต่ถ้าในกรณีอีกอย่างหนึ่งที่ลูกน้องทำผิดจริงๆจะรับมืออย่างไรผมจะมาในส่วนนี้วิธีป้องกันตัวจากลูกน้องในสถานการณ์ต่างๆ 1. เมื่อลูกน้องไม่รักษาเวลาซึ่งในการทำงานนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศหรือดินแดนใดเวลาเป็นกฎพื้นฐานที่สุดถ้าลูกน้องมาทำงานไม่ตรงเวลาเป็นเรื่องใหญ่และถ้าเป็นหัวหน้าแล้วมาทำงานไม่ตรงเวลานั่นก็เรื่องใหญ่กว่าด้วยครับแต่กฎที่สำคัญที่สุดในการบริหารองค์กรและบริหารคนหากใครก็ตามที่ไม่ตรงเวลาไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กเรื่องใหญ่ถือว่ามีความผิดและตัวผมเองก็จะต้องทำตามกฎนั้นด้วยฉะนั้นส่วนนี้หากลูกน้องของคุณเป็นคนไม่ตรงเวลาสาเหตุของพฤติกรรมแบบนี้คือการตามใจตัวเองและถ้าหัวหน้าปล่อยปละละเลยให้คนทำตามใจตัวเองแบบนี้ทีมจะพังมันจะกลายเป็นวัฒนธรรมองค์กรที่ไม่ดีคนคนนั้นยังทำได้เลยตัวเราก็ต้องทำได้บ้างสิกรอบความคิดแบบนี้มันจะเกิดขึ้นฉะนั้นในกรณีที่คุณนัดหมายกับเขาในเวลาที่ต้องไปไหนด้วยกันก็ขอให้แจ้งกำหนดเส้นตายให้ชัดเจนและคุณต้องทำเป็นตัวอย่างด้วย 2. ครับเมื่อลูกน้องไม่ฟังสิ่งที่คนอื่นพูดหรือสิ่งที่คุณพูดลูกน้องประเภทนี้มักจะอยู่ในกลุ่มของคนชอบอวดเบ่งคนชอบอวดเบ่งจะไม่ค่อยฟังคนอื่น
มีบางคนที่ยึดติดกับวิธีการของตัวเองโดยไม่ฟังคำแนะนำของหัวหน้าหรือเพื่อนร่วมงานบางครั้งคนคนนั้นอาจจะไม่ได้มีประสบการณ์หรือมีประสบการณ์มากกว่าแต่ถ้าหากเขาเมินเฉยต่อคำสั่งมันก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรกระทำมันจะเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีแก่ผู้อื่นฉะนั้นแล้ววิธีรับมือกับลูกน้องประเภทนี้ก็คือจัดการความเย่อหยิ่งของเขาพูดกับเขาตรงๆหากเขาต้องการทำงานที่เขาทำและเขามีวิธีการของเขาจริงๆก็ขอให้เขารายงานความคืบหน้าเป็นระยะเพราะว่าความท้าทายของข้อนี้ก็คือบางครั้งเวลาลูกน้องพูดเยอะนะครับเราก็ไม่อยากขัดเพราะเราเองก็รู้ว่าต้องรับฟังในแบบฉบับความเป็นผู้นำแต่เผอิญลูกน้องคนนั้นเป็นคนพูดในเรื่องไร้สาระแล้วถ้าคุณจะไปตัดบทคุณก็เกรงว่าลูกน้องจะรู้สึกไม่ดีคุณอาจจะต้องหาเวลาพูดตรงๆครับเพราะอันนี้จะต้องใช้ความกล้าหาญในแบบฉบับของหัวหน้าพอสมควรทีนี้ข้อที่3เมื่อลูกน้องพูดแต่เรื่องไม่ดีหรือเรื่องที่ทำให้หมดอารมณ์ทำงานลูกน้องมาพูดกับคุณเอาแต่ปัญหามาให้เอาสถานการณ์บ้านเมืองที่ไม่ดีมาให้คุณจะตำหนิไปก็รู้สึกว่ามันยังไงอยู่วิธีแก้ก็คือคุณต้องบอกเขาตรงๆครับสิ่งที่หัวหน้าต้องทำในกรณีที่มีลูกน้องแบบนี้คือการบอกให้ชัดเจนว่าพฤติกรรมและคำพูดของเขานั้นมันสร้างปัญหาทั้งทางใจและอารมณ์คนที่ทำให้คนรอบข้างหมดกำลังใจมักจะไม่รู้ว่าพฤติกรรมของตัวเองส่งผลเสียกับคนรอบข้างเขาอาจจะคิดว่าเขาพูดเรื่องจริงเขาพูดความจริงเท่านั้นเองแต่ก่อนอื่นคุณต้องให้เขาเข้าใจว่าตราบใดสิ่งที่เขาพูดนั้นมันทำให้คนอื่นรู้สึกไม่ดีการกระทำนั้นมันก็จะส่งผลเสียกับคนทั้งทีมซึ่งก็ถือว่าเป็นปัญหาเช่นกันขอให้ลองบอกเขาว่าไม่ใช่แค่คนฟังเท่านั้นที่จะเสียความรู้สึกแต่เขายังทำให้บรรยากาศในที่ทำงานแย่ลงและถึงแม้เขาจะพยายามทำงานอย่างหนักแต่ภาพลักษณ์ของเขาในสายตาคนรอบข้างก็จะดูแย่ลงฉะนั้นครับเตือนครับตักเตือนข้อที่4เมื่อลูกน้องไม่ทำตามคำสั่งอันนี้สำหรับผมว่าเป็นเรื่องใหญ่มากโดยเฉพาะถ้าคุณเป็นหัวหน้าและลูกน้องไม่ทำตามคำสั่งมันจะต้องมีข้อผิดพลาดบางอย่างที่ต้องรีบแก้ไขคนประเภทนี้ไม่ใช่แค่ไม่ทำตามคำสั่งอย่างเดียวแต่อาจจะแสดงความไม่เคารพใส่คุณด้วยซึ่งตรงนี้จะต้องแก้ไขเราจะมาเริ่มตรงนี้ก่อนบางครั้งเวลาเราออกคำสั่งอะไรไปแล้วลูกน้องอาจจะทำไม่ได้ดังใจหรือบางทีอาจจะไม่ทำสาเหตุหลักๆอาจจะเป็นเพราะว่าเขายังไม่รู้เหตุผลที่แท้จริงมากพอว่าทำไมเขาถึงทวนทำงานนี้ผมจำได้ว่าตอนนั้นผมเป็นพนักงานมันจะมีงานหนึ่งที่เขาจะต้องทำกันทุกเดือนมันจะเรียกกันว่าทำแบบประเมินศักยภาพการทำงานพนักงานทุกคนก็จะบ่นว่าทำไปทำไมเราทำไปเราก็ไม่รู้ว่าเราศักยภาพของเราเป็นเหมือนที่เราติ๊กไปหรือเปล่าเพราะทุกๆข้อมูลเราก๊อปจากเดือนที่แล้วมาใส่ในเดือนนี้พนักงานทุกคนก็งงครับว่าทำไปทำไมซึ่งมันเป็นงานที่ไม่ได้ยากเลยแต่ก็ไม่ได้มีใครอยากทำและบางคนก็เผลอเอาไปทำเลยเดดไลน์ด้วยฉะนั้นปัญหามันอยู่ตรงนี้ครับถ้าเขาไม่รู้ว่างานที่เขาทำเหตุผลที่เขาควรทำมันคืออะไรต่อจะให้พูดมากขนาดไหนเขาก็ไม่อยากทำอยู่ดีฉะนั้นการเป็นหัวหน้าชั้นยอดคุณจะต้องออกคำสั่งที่ทำให้ลูกน้องมองเห็นภาพรวมของงานโดยปราศจากความรำคาญใจมันจะเกี่ยวข้องกับเรื่องทักษะการสื่อสารครับทีนี้ข้อที่5เมื่อลูกน้องไม่พอใจเวลาที่เราอบรมหรือตักเตือนก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ไปคุยกับหัวหน้าฝ่ายของบริษัทสำนักพิมพ์แห่งหนึ่งผมได้ไปพูดคุยว่าคุณเป็นผู้บริหารแล้วเจอปัญหาอะไรสำหรับคนรุ่นใหม่บ้างเขาบอกมาตรงๆเลยเวลาอบรมคนรุ่นใหม่ในที่นี้อาจจะเป็น first jobber หรือคนที่เพิ่งได้เข้ามาทำงานซึ่งตัวผมเองก็รวมอยู่ในคนรุ่นใหม่ด้วยเขาบอกว่าบางครั้งเวลาเขาอบรมสิ่งที่เด็กคนนั้นทำผิดกฎเขาจะแสดงท่าทีไม่พอใจออกมาซึ่งสำหรับเขามันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะองค์กรสังคมมีกฎเกณฑ์มีวัฒนธรรมที่จะต้องทำให้ถูกต้องไปในแนวทางเดียวกันหากองค์กรมีใครคนใดคนหนึ่งไม่เคารพกฎที่เหลือก็จะพังเขาก็จำเป็นที่จะต้องถูกพิจารณาให้ออกนี่คือเรื่องของการบริหารองค์กรครับนี่คือความเป็นจริงเมื่อเวลาเราต้องไปทำงานทุกท่านจะเข้าใจสิ่งนี้กันดีแม้ทุกคนจะเท่าเทียมกันในฐานะมนุษย์ซึ่งมันเป็นแบบนั้นแต่ถ้าพวกเขาเข้าสู่สังคมด้วยความคิดที่ว่าจะทำอะไรก็ได้จะแหกกฎอะไรก็ได้เพราะเรามีสิทธิเสรีภาพนี่แต่ถ้าพูดถึงเรื่องของการทำงานองค์กรจะมีกฎเกณฑ์ใช่ไหมครับหากเขาไม่เข้าใจเรื่องนี้เขาก็จะไม่สามารถเข้าใจความสัมพันธ์ที่มีลำดับชั้นทางสังคมในที่ทำงานได้หากคุณเป็นหัวหน้าคุณเตือนใครและเขาไม่ฟังคุณก็อาจจะบอกก่อนว่าสังคมมีกฎเกณฑ์องค์กรมีลำดับการบังคับบัญชาถ้าคุณไม่ฟังถ้าคุณไม่ยอมรับการอบรมจากผู้ที่อยู่สูงกว่าองค์กรก็จะบริหารไม่ได้คุณก็จะไม่สามารถอยู่ในองค์กรนี้ได้นะเพราะทุกคนต่างก็มีภาระที่ต้องจัดการของตัวเองส่วนหนึ่งเราอาจจะแสดงความจริงจังและความดุดันแต่อีกส่วนหนึ่งเราก็แสดงข้อมูลและความจริงเข้าไปว่านี่คือโลกการทำงาน
เห็นไหมครับเราจะมีเหตุผลที่เอาไว้อธิบายเสมอหรือถ้าคุณเป็นหัวหน้าแล้วลูกน้องคนนั้นอยู่ในทีมเดียวกับคุณสำหรับใครที่กลัวว่าลูกน้องจะไม่เกรงใจเพราะการแสดงท่าทีแบบนี้ลองบอกลูกน้องดูว่าสิ่งที่คุณทำมันอาจจะเกิดข้อผิดพลาดนะแล้วถ้ามันมีอะไรผิดพลาดหัวหน้าอย่างฉันจะต้องเป็นคนรับผิดชอบนะเห็นไหมครับถ้าคุณพูดประโยคนี้ไปได้เขาจะเข้าใจคุณทันทีทีนี้ส่วนต่อไปเมื่อลูกน้องทำพลาดและเอาแต่แก้ตัวอย่างเดียวข้อนี้อาจจะมีปัญหาเล็กๆน้อยๆที่คุณจะได้พบเจอสำหรับลูกน้องแบบนี้อย่าไปฟื้นฝอยหาข้อเท็จจริงว่าเขาทำผิดพลาดแต่ให้ลองถามเขาแบบตรงๆดูว่าถ้าคุณทำเรื่องนี้ผิดคุณมีวิธีแก้อะไรให้บ้างไหนลองเอาวิธีแก้มาแผ่ขยายให้ดูหน่อยพูดง่ายๆก็คือหากลูกน้องเป็นคนที่ชอบหาข้ออ้างหรือแก้ตัวขอให้เขาหาวิธีแก้ให้ด้วยคุณลองบอกเลยไหนลองหาวิธีแก้มาให้หน่อยว่าจะทำอย่างไรไม่ให้ปัญหานี้เกิดขึ้นอีกเท่านั้นครับทั้งหมดนี้เป็นบทการบริหารทั้งเพื่อนร่วมงานสำหรับคนที่เป็นพนักงานแล้วก็หัวหน้านะครับนี่เป็นหนังสืออีกเล่มหนึ่งที่อ่านค่อนข้างง่ายครับจิตวิทยาตีเนียนมันเป็นการปรับความสัมพันธ์แบบบัวไม่ให้ช้ำน้ำไม่ให้ขุ่นผมเชื่อว่าถ้าคุณผู้ฟังเข้าใจเรื่องนี้ชีวิตการทำงานของคุณจะราบรื่นมากขึ้นผมอาจจะไม่ได้บอกว่าคุณจะไม่เจอปัญหาในด้านความสัมพันธ์เลยคุณเจอแน่ๆแต่ถ้าคุณรู้วิธีการบริหารจากวิชาเหล่านี้มันจะทำให้คุณสามารถตื่นเช้าขึ้นมาและยังอยากไปทำงานอยู่ได้คุณจะไม่โดนปัญหาความสัมพันธ์เข้ามาเล่นงานครับและนี่ก็เป็นบทเรียนจากหนังสือจิตวิทยาตีเนียนที่ผมนำมาสรุปให้คุณผู้ฟังครับและในตอนนี้ครับช่อง The Library กำลังเปิดช่องใหม่นะครับเป็นช่องน้องวินเผื่อคุณผู้ฟังสงสัยว่าน้องวินเนี่ยหายไปไหนไม่ค่อยลงคลิปตอนนี้นะครับช่อง The Library เปิดช่องใหม่เป็น The Secret Diary นะครับเป็นความรู้การพัฒนาตัวเองเน้นความสนุกเหมาะสำหรับคนรุ่นใหม่เพราะบางทีช่องนี้ครับเวลาผมสรุปเนื้อหามามันจะดูจริงจังนิดนึงผมก็เลยคิดว่าถึงเวลาแล้วที่จะให้คนรุ่นใหม่สร้างระบบการพัฒนาตัวเองที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความสนุกพวกเราจึงสร้าง The Secret Diary ขึ้นมาเพราะความรู้การพัฒนาตัวเองเป็นเรื่องที่สนุกได้ครับหากคุณผู้ฟังอยากใช้เวลาเรียนรู้แล้วก็สนุกไปกับการพัฒนาตัวเองเรียนเชิญทุกท่านเข้าไปที่ช่อง The Secret Diary นะครับเป็นช่องที่อยู่ในเครือของ The Library นี่เองและในวันนี้ครับหากทุกท่านฟังมาถึงตรงนี้ก็ขอบคุณและเป็นเกียรติมากที่ได้มาเรียนรู้ด้วยกันในวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้วทีมงาน The Library และผมขอลาไปก่อนขอให้วันนี้เป็นวันที่ยอดเยี่ยมของทุกท่านครับสวัสดีครับ